ตอนที่นัทกำลังนั่งอัดคลิปนี้อยู่เนี่ยนะคะยอดรับชมสดออนไลน์ทั่วประเทศของเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นหานไม่ใช่หงส์ขึ้นไปถึง 5.8 แสนคนแล้วค่ะเรตติ้งล่าสุดก็ทำลายสถิติของตัวเองในทุกๆสัปดาห์ตอนนี้เรตติ้งเฉลี่ยทั่วประเทศขึ้นไปถึง 5.2 ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่เยอะมากแล้วก็คนทำละครไม่ได้เห็นตัวเลขแบบนี้มานานมากแล้วนะคะละครประสบความสำเร็จได้รับความนิยมมากๆเลยแต่คุณเชื่อไหมคะว่าก่อนที่ละครจะออนแอร์ต้นฉบับนิยายเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นหานไม่ใช่หงส์ถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธค่ะวันนี้เราจะย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเลยว่าในฐานะนักเขียนหน้าใหม่คุณฝันระเหยจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ผลงานของตัวเองได้รับการยอมรับและถูกตีพิมพ์วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะยินดีกับคุณจ๋าก่อนเลยนะคะว่าละครประสบความสำเร็จมากแล้วก็นิยายขายดีสุดๆไปหาตามร้านหนังสือในห้างไม่มีขายเลยนะคะกะว่าจะเอามาประกอบเพราะว่าที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเวอร์ชันต้นฉบับเลยหาไม่ได้แล้วก็คือถ้าอยากได้ก็ต้องสั่งออนไลน์เท่านั้นปัจจุบันเป็นนักแปลภาษาเกาหลีแบบ full time นะคะเป็นนักแปลก็ดีอยู่แล้วทำไมถึงมาเขียนนิยายล่ะคะคือถ้าเกิดจะพูดมันอาจจะตลกนะคะเราก็มีการไปเดทบ้างแล้วถ้าผู้ชายถามว่าคุณทำอาชีพอะไรแล้วเขาบอกว่าเป็นนักแปลจากเกาหลีมาไทยมันจบละ conversation เราจบเลยแต่ถ้าเกิดเราพูดว่าเฮ้ยเราเป็นนักเขียนสตอรี่มันยาวมันก็จะได้ไปต่อทีนี้เราก็แบบเขียนตำราเรียนแล้วนี่อย่างอันนี้ตำราเรียนแล้วก็เขียนมาใช่ไหมคะแล้วก็มีเขียน non fiction ก็จะเป็นแบบพวกเอเซพวกความเรียนต่างๆเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้มันอยากจะได้อีกสักหนึ่งอันอยากจะได้ฟิกชันเวลาคุยกันมันจะแบบลื่นไหลโอ้มีเรื่องสตอรี่แล้วคุณเขียนอะไรล่ะแล้วคุณไม่ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนแต่ถ้าเกิดเราพูดว่าเป็นนักแปลมันจบเท่าตรงนั้นเองค่ะว่าแปลจากเกาหลีมาเป็นไทยไม่มีอะไรจะคุยต่อแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ดีในการเดทอะค่ะเล่มนี้เนี่ยเป็นนิยายเรื่องแรกของคุณจ๋าเลยไหมคะไม่ค่ะอันนี้เตรียมมาเรียบร้อยแล้วคือสมัยเด็กๆตอนที่18ตอนอยู่สมัยก่อนมันจะมีพวกนิตยสารไอสปายเจสปายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไอไลท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่าคนส่วนใหญ่บางทีมันเติบโตมาจากการที่เราเห็นสื่อแบบนั้นแล้วเราก็เลยรู้สึกอยากจะเป็นนักเขียนก็เลยแล้วตอนนั้นจะมีงานของแจ่มใสที่เป็นแนวนี้อยู่แล้วของเกาหลีพวกคิโยนีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นการเหมือนกับว่าเราเห็นแบบแล้วเราก็เลยอยากทำแล้วก็เป็นช่วงมหาลัยที่พอขึ้นมาแล้วมันพอมีเวลาก็จะเขียนแนวนี้ประมาณ 4-5 เล่มโอ้ก็คือ ต้องตอนนั้นก็ได้เขียนแล้วก็เป็นนักเขียนที่ได้ตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์มาตั้งแต่สมัยม.ปลายแล้วไม่ใช่ค่ะมหาลัยเพราะว่ามีความชอบตอนม.ปลายแต่มันเหมือนกันอย่างที่พูดว่าเราต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในความชอบก่อนนะไม่ใช่ยังไม่ต้องลงมือทำว่าชอบอะไรอ่านอะไรจากนั้นเรารู้แล้วว่าจุดหมายปลายทางแล้วน่าสนุกนะพอเข้ามหาลัยมันมีเวลามากกว่าตอนมัธยมนะคะรู้สึกอย่างนั้นแล้วทีเนี้ยเหมือนพอทำไปเรื่อยๆประมาณ 4-5 เล่มมันก็อิ่มตัวด้วยแล้วการเรียนมันก็หนักขึ้นแล้วตอนนั้นก็คือได้ทุน AUN ไปที่เกาหลีตอนช่วงปริญญาตรีเป็น exchange student เนี่ยก็คือต้องหยุดละเพราะว่ามันไปเรื่องของการเรียนละข้ามไปละก็คือพอหลังจากนั้นก็เลยหยุดเรื่องการเขียนไปเลยคืออันนั้นมันแนวนิยายรักกุ๊กกิ๊กวัยรุ่น4-5 เล่มที่คุณบอกมาแต่พอกลับมาเขียนก็เริ่มเขียนเป็นแนวประวัติศาสตร์เลยจริงๆพยายามจะเขียนแนวทั่วๆไปแต่มันจับจุดไม่ได้เพราะว่าเราไม่อ่านเลยไม่อ่านงานนิยายมาเลยใช่ไหมคะเพราะพอจบไปแล้วก็จะไปอ่านของงานแปลที่เป็นอย่างถ้าชอบแบบจริงๆก็คือแนวฆาตกรรมของญี่ปุ่นเรื่องมันจะไม่ใช่รักหวานแหววเพราะฉะนั้นพอไม่เคยเห็นแนวมันก็ทำไม่ได้พอจริงๆแล้วก็ไม่ใช่สายอ่านนิยายเลยนิยายที่มันข้ามขึ้นมาเป็นคนโตแล้วทำงานแต่เป็นคนดูละครตลอดเวลาอยู่แล้วเรียนเสร็จทำอะไรตอนนั้นไม่มีอีบุ๊กอยู่แล้วมันก็หาอ่านไม่ได้ดูทีวีดูละครผ่านใน YouTube เราก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นต่อให้ไม่อ่านนิยายก็ยังเคยเห็นพวกละครพีเรียดอย่างเงี้ยค่ะแล้วบนหน้าปกเนี่ยเราสงสัยมากเขียนว่าผลงานชนะการประกวดโครงการอบรมและการเขียนบทภาพยนตร์บทละครโทรทัศน์จัดโดยกระทรวงวัฒนธรรมปี2562มันคืออะไรคือเดี๋ยวก่อนอธิบายก่อนว่าโปรเจกต์
การเขียนละครอันเนี้ยคือกระทรวงอ่ะเขาดีมากนะคะเขาจัดขึ้นมาเพื่อที่จะอบรมให้เหมือนกับว่ามีเขาเรียกว่าจริงๆอ่ะมันคือโครงการของ Content Thailand ซัพพอร์ตถ้าจะพูดตรงๆก็คือเหมือนกับว่าต่อยอดมาจากบุพเพสันนิวาสแหละแล้วก็เหมือนกับอยากจะให้ทุกคนอ่ะสามารถผลิตคอนเทนต์ขึ้นมาให้เป็นสื่อที่แบบว่าสามารถเอาไปขายต่างประเทศได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนสิ่งที่เราขาดไปคือถ้าเราจะทำซอฟต์พาวเวอร์อะไรที่จะทำได้ละครไหมภาพยนตร์ไหมเพราะจริงๆอ่ะมันเป็นโครงการคู่กันนะระหว่างละครกับภาพยนตร์แสดงว่าตอนนั้นน่ะเรื่องบุพเพสันนิวาสดังมากแล้วก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมเห็นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วประเทศเราสามารถส่งออกเรื่องนี้ได้เขาก็เลยจัดโครงการเนี้ยเพื่อฝึกอบรมนักเขียนบทสำหรับภาพยนตร์กับละครขึ้นมาถูกปะใช่จริงๆอ่ะซอฟต์พาวเวอร์มีมานานแล้วเพราะว่ามันมีของเกาหลีมาเป็นแบบแผนแล้วพอมันมีงานนึงอ่ะที่มันดังอ่ะเขามันขายได้นี่มันขายไปต่างประเทศได้นะอะไรค่ะก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะผลักดันพัฒนาขึ้นมาอะไรเงี้ยเราได้ไปอบรมแล้วก็อบรมที่โรงแรมแล้วก็มีการแบ่งกลุ่มแยกไปกับเมนเทอร์ของเราอีกอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะแบบตอนนั้นคิดในใจมีเมนเทอร์ส่วนตัวเหรอใช่ส่วนตัวแต่ว่าเป็นกลุ่มนะ5 คนต่อ1เมนเทอร์แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าจะได้เงินรางวัล200,000หรอกเพราะว่าเป็นคนชอบเรียนหนังสือแล้วเขาแบบว่าสอนการเขียนบทไงมันก็เราทุกปีเราจะพยายามหาอะไรไปสรรหาเรียนนี่ก็เป็นล็อกที่ดีที่เราอยากจะไปเรียนแล้วก็มีกินบุฟเฟ่กลางวันก็เสร็จแล้วในวงนั้นที่ไปส่วนใหญ่เขาจะมีความรู้กันมาอยู่แล้วอาจจะลงเรียนมาแล้วคอร์สหรือ2 คอร์สแต่เราเหมือนกับไปแบบศูนย์เลยไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าดีนะที่มันเป็นน้ำที่ไม่มีน้ำอยู่ในแก้วเลยอาจจะแบบอาจจะมีหยด2 หยดเพราะว่าเราดูละครมาแต่ว่าทฤษฎีต่างๆไม่รู้เรื่องเลยก็ไปแล้วก็ค่อยๆไปเรียนมาเป็นโครงการที่ดีมากค่ะแล้วตอนนั้นกว่าจะทำเสร็จแล้วไปส่งประกวดเนี่ยคือใช้เวลาสักเท่าไหร่คะคร่าวๆเอาจะที่ต่างประมาณ2 เดือนแล้วกันเอาประมาณนี้เนาะเพราะว่า2 เดือนก็เสร็จแล้ว2 เดือนก็เสร็จแล้วอย่างที่พูดไงคะว่าเราเรียนทฤษฎีก่อนแล้วจากนั้นก็เข้ากลุ่มเมนเทอร์ก็จะแบบ1:5เขาก็จะแบบว่าให้เราโจทย์นี้นะไปทำอันนี้มาเราก็ทำแล้วก็ส่งให้เขาดูแล้วก็ถึงเวลาก็ไปนัดเจอกันออนไซต์แล้วก็ถกเถียงว่าอันนี้ดีไม่ดีหรืออะไรเงี้ยค่ะถัดมาทำไมจากบทละครที่ชนะการประกวดวันนั้นมันถึงไปโผล่กลายเป็นนิยายออนไลน์ได้อะคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยคืออย่างที่พูดว่ามันเป็นบทละครก่อนมันมีสเต็ปการทำที่ไม่เหมือนกันพอได้มาอันนั้นคือชนะละสิ่งที่ทุกคนทำไม่ใช่มาเขียนนิยายแต่เราเดินสายหา production house หรือว่าที่พูดกันง่ายๆคือค่ายละครเพื่อเอาไปเสนอกับในทุนอีกทีนึงตอนนั้นก็มีพี่กิตที่ผู้เขียนที่หยดอะค่ะก็พาไปหาผู้จัดแต่ส่วนตัวเราไม่อยากเขียนบทเพราะว่าเราอยู่ชลบุรีแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกกับการนอนของเราเพราะว่าเราเป็นคนนอน5 ทุ่มเราเข้านอนแล้วเราไม่ต้องการให้ใครมารบกวนแต่ว่าในกระบวนการของการทำเขียนบทบางทีมันคือการทำงานแบบว่าต้องแก้ก็ต้องตื่นขึ้นมาแก้เพราะว่าอาจจะมีถ่ายตอนเช้าหรืออะไรเงี้ยคือมันกระชั้นกระชิดมากเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เวที่เราชอบก็เลยเอามาเป็นเขียนนิยายเพราะว่าเราเคยเขียนนิยายแล้วเราก็ทำงานแปลที่มันเกี่ยวข้องกับตัวภาษาอยู่แล้วมันก็จะเข้าทางมากกว่าทีนี้เหมือนกับว่าทุกอย่างมันรันไปได้ด้วยดีแต่มันไปติดสถานการณ์โควิดเราก็ยื่นส่งมันอันนี้อยากจะพูดเลยว่าบางทีไม่ใช่ว่างานของคุณหรือที่มีอยู่ไม่ดีนะมันติดสถานการณ์หรือติดไทมิ่งที่ไม่ดีพอเขียนเสร็จเป็นคนทำงานไวไปแข่งมาปุ๊บจบปุ๊บได้รางวัลประมาณเดือนมิถุนายนประมาณเดือน8เดือน9ก็เขียนเสร็จละแล้วก็ส่งสำนักพิมพ์เลยแล้วมันก็แบบไปตรงจังหวะของโควิดเลยพอโควิดมาปุ๊บทุกอย่างน็อกหมดไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมหนังสือก็มีการเลื่อนคือบก.บอกเฮ้ยผ่านไป9 เดือนละไม่ได้แล้วมันนานเกินไปละแต่เราเข้าใจนะคะว่าการทำหนังสือมันข้ามปีจริงๆเพราะเราเป็นนักแปลทีเนี้ยพอเพื่อนสุดท้ายเขาบอกว่าการตลาดบอกไม่ผ่านเราก็โอเคเราพยายามเข้าใจอยู่แล้วไม่
รู้ทำไมอ่ะ เราเลยถามเขาว่า คนที่เอารับไปอ่ะ เปิดอ่านหรือยังเปิดอ่านไหมเขาบอกไม่ได้เปิดแค่ดูชื่อ แล้วบอกมันเป็นนักเขียนหน้าใหม่ก็จะไม่ตีพิมพ์อยู่แล้ว เราไม่โกรธที่งานอาจจะไม่ผ่านหรือ9 เดือนแต่รู้สึกแบบพูดแหละโกรธแหละก็มันมีความขุ่นเคืองเนาะว่า คุณไม่ให้ผ่านโดยที่คุณไม่อ่านงานเลยเหรอ แต่อันนี้ขอเล่าก็คืออันนี้คือส่งกี่สำนักพิมพ์9 เดือนนี่คือ1 คนนะคะ9 เดือนสำนักพิมพ์จากนั้นก็ไปส่งอีกสำนักพิมพ์ก็เป็นไทมิ่งที่ไม่ดีอีกคือเขามีการเปลี่ยนแปลงภายใน แล้วปกติสำนักพิมพ์นี้เป็นสำนักพิมพ์ที่ดีเลย ก็จะแบบมีฟีดแบ็กมีอะไรให้เขาหายไปเลยแล้วเราก็เลยส่งถามเขาก็บอกว่าอยู่ในกระบวนการพิจารณาแล้วก็หายไปเลยแล้วเราก็รู้สึกว่า อันนี้มันไม่ใช่นิมิตหมายที่ดีก็เลยตัดใจเลยแล้วก็คือเพื่อนทุกคนบอกว่าเฮ้ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วอะตอนเนี้ยมันคือโลกของออนไลน์แกรู้ไหมว่าวงออนไลน์อะเงินสะพัดแค่ไหนพูดถึงเรื่องเงินก่อนนะเราบอกเฮ้ยแต่เราอยากจะเอานิยายของเราไปทำเป็นละครการเอานิยายไปลงออนไลน์มันไม่ซัพพอร์ตงานเราแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะไม่มีอะไรต้องเสียละเราก็เลยทำออนไลน์เลยและสิ่งที่รู้สึกทุเรศทุรังใจก็คือเป็นคนโลเทคจ้าฉันโอนเงินผ่านมือถือไม่ได้คือย้อนกลับไปเมื่อปีนั้นการโอนเงินหรือว่า Shopee หรืออะไรมันยังไม่ได้พัฒนาเท่าทุกวันนี้คือไม่กลัวสแกมเมอร์เป็นคนเด๋อด่ากดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นาทีนั้นพอมันเกิดความโกรธด้วยความแบบใจสู้ด้วยเพราะจริงๆเป็นคนใจสู้อยู่แล้วมาเลยก็เลยทำก็ค่อยๆเรียนรู้จนขอบคุณมากที่มันเกิดอุปสรรคในวันนั้นเพราะทุกวันนี้เราใช้เทคโนโลยีได้คล่องมากเราใช้ Canva เราทำทุกอย่างได้เป็นหมดเลยจากจุดนั้นเลยนะที่แบบไม่อยากทำกับสำนักพิมพ์เพราะฉันไม่อยากจะไปข้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีเราย้อนกลับไปก่อนประกวดเสร็จมิถุนา62 เดือนถัดมาก็แปลงร่างบทละครเป็นนิยายแล้วประมาณ3 เดือนหลังจากนั้นก็โดนสำนักพิมพ์ที่1ดองไม่เปิดอ่านด้วยซ้ำอีก9 เดือนแล้วก็ส่งสำนักพิมพ์ที่2แต่ว่าก็เงียบอีกเหมือนกันตอนนั้นประมาณกี่เดือนจากสำนักพิมพ์ที่1ถ้าเอาง่ายๆนะพอ3 เดือนเราตัดทิ้งละก็จะเป็น1 ปีแล้วก็ด้วยความที่เราก็ไม่เข้าใจระบบของออนไลน์ก็ลงไปเรื่อยๆแต่จริงๆมันขายอีบุ๊กได้เลยเพราะแต่ว่าคือไม่รู้จริงๆก็เลยลงไป1 ปีรวมแล้วเสียเวลาไปตรงนั้นจะบอกว่าเสียเวลาไม่ได้เพราะมันคือการเรียนรู้ก็อีก2 ปีเพราะว่าไม่เข้าใจระบบของนิยายออนไลน์ไม่เข้าใจก็เหมือนกับแต่ก่อนสมัยก่อนเขาลง1 ปีแล้วมันถึงจะไปตีพิมพ์หรืออะไรเงี้ยเพื่อให้มีคนติดแต่ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะคะเหมือนกับถ้าคุณลงปุ๊บคุณขายอีบุ๊กได้เลยเพราะว่าคนสมัยนี้ใจร้อนอ่านแล้วชอบก็จะซื้อเลยไม่ต้องไปอะไรอันนี้คือความเปลี่ยนแปลงซึ่งคุณจะต้องเรียนรู้โลกที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลาเราทำอะไรไม่เป็นเลยแล้วก็คือเข้าไปในกลุ่มว่าเขาทำอะไรกันหรอก็มีคนแนะนำว่าให้ไปขอแบนเนอร์แล้วของลิทอะไรมันสามารถขอได้ขอไปต้องนานจนนาทีสุดท้ายจ้าก็ได้ปุ๊บแล้วมันเป็นจังหวะที่เราขายอีบุ๊กพอดีแล้วพอมันเห็นมันถูกเห็นแล้วสำนักพิมพ์เป็น1เห็นก็เลยมาติดต่อขอไปตีพิมพ์ทั้งที่เราก็ขายอีบุ๊กไปแล้วนะอะไรนะคะถ้าอันตัวที่2ค่ะไปอบรมของทางช่อง3อันนี้อันที่2แล้วนะของ BEC คือหลังจากที่พูดว่าระหว่างที่มาติดขัดเราไม่ได้อยู่เฉยๆนะเราเรียนรู้ที่จะปล่อยงานออนไลน์ด้วยแล้วระหว่างนั้นหนังสือนิยายยังไม่ออกแม่งกระบวนการยาวนานมากเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมงานเราไม่ผ่านมันต้องหาจุดบอดให้ได้ก็ตอนนั้นมี BEC ช่อง3เขาเปิดรับสมัครการเขียนบทคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันเราก็เลยสมัครเข้าไปแต่ต้องคัดเลือกนะทุกอย่างที่พูดว่าอันนี้มีโครงการคุณต้องสมัครแล้วมีการคัดเลือกแล้วก็คุณก็จะได้เข้าไปพอเข้าไปเราถึงรู้ว่าเฮ้ยทำไมงานเราไม่ได้วะง่ายมากเลยคือละครเราเป็นพีเรียดซึ่งพีเรียดมันตัดงบประมาณไม่เหมือนละครปกติคือเกณฑ์นะคะว่างานบางงานแม่งดีจริงๆแต่งบประมาณในการทำในทุนลงทุนให้คุณไม่ได้
เท่านั้นเลย แล้วพอแบบเข้าใจแล้วว่าถ้าคุณจะเขียนพีเรียดแล้วคุณจะเป็นนิยายออนไลน์อ่ะการตัดสินใจของนายทุนมันก็จะยากขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าคุณก็เป็น nobody อ่ะคุณยังไม่ใช่แบบนักเขียนที่แบบอาจารย์ขั้นสูงหรืออะไรเงี้ยแล้วโชคดีอย่างที่บอกจังหวะมันดีคือตอนนั้นอยู่ในช่วงที่รอสำนักพิมพ์ตีพิมพ์ออกมาอันนี้คือมีการดีลแล้วนะว่าจะตีพิมพ์มีดีลตอนประมาณพฤศจิกายนธันวาคมกว่าจะได้ตีพิมพ์จริงๆอ่ะก็คือพฤษภาคมอ่ะพฤศจิกาไปสู่พฤษภาคมครึ่งปีอ่ะเพราะฉะนั้นครึ่งปีอ่ะคุณรอเฉยๆไม่ได้คุณก็ต้องมีการเรียนรู้อย่างที่บอกในช่วงนี้แหละก็ไปเรียนช่อง3มาแล้วพอไปเรียนเราเข้าใจทุกอย่างแหละว่ามันเป็นแบบนี้นะเราก็มีการเตรียมเอกสารฝากมันก็เรียกว่า pitching ใช่ไหมคะการ pitch deck ก็คือเอกสารที่สำหรับคนที่ทำงานร่วมกันเห็นแล้วอ่ะเขารู้เลยว่างานของเราคืออะไรอันนี้ก็เตรียมไว้ละคือพอหนังสือออกมาประมาณเดือนพฤษภาคมมิถุนายนใช่ไหมแล้วป้าแจ๋วอ่ะมาเห็นเรื่องเนี้ยตอนกรกฎาคมเดือนเดียวนะเดือนเดียวเท่านั้นก็มันเห็นแล้วไงเพราะว่ามันเป็นรูปเล่มมันง่ายต่อการเห็นพอเห็นปุ๊บเนี่ยป้าแจ๋วชอบก็ติดต่อมาเลยติดต่อมาเราเหมือนกับว่าเราพร้อมขายอ่ะเราก็มีเอกสารเป๊ะเลยพออย่างที่พูดว่ามันคือการคนทำงานเป็นกับคนทำงานเป็นมาดีลกันอ่ะป้าแจ๋วเห็นเอกสารปุ๊บมีเรื่องย่อหมดป้าแจ๋วอยากได้อะไรคะเรื่องย่อ3 หน้า 5 หน้า 8 หน้าหนูมีให้ป้าแจ๋วหมดทุกอย่างการ์ตูนหนูมีทุกอย่างเพราะฉะนั้นพอเห็นปุ๊บเอกสารมันพร้อมก็เอาไปยื่นช่อง3มันก็ผ่านง่ายเลยเห็นไหมว่าการไป BC ช่อง3มันโคตรสำคัญเลยว่าทำให้เราเข้าใจว่ามันมีระบบบางอย่างที่ว่าเขาจะพิชเราขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่างานของเราดีอย่างเดียวมันต้องงานเราพร้อมอ่ะที่คนลงทุนเห็นแล้วเขารู้สึกว่าอันเนี้ยงานเนี้ยลงทุนน่าลงทุนว่ะแต่ยังไม่ได้หมายความว่าเขาจะกำไรนะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้จักเราแล้วก็นาทีสุดท้ายหวยจะออกยังไงก็ไม่รู้อย่างเงี้ยออกหัวออกก้อยไม่รู้เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวเป็นสิ่งสำคัญมากๆคุณเนี่ยช่างเป็นคนที่ลุยมากจริงๆเราจำได้ว่าก่อนที่ละครจะออนแอร์ก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าคุณเรียนแบบคังคูไบของอินเดียที่ดังมากเมื่อปีที่แล้วไม่ใช่จ้ะเพราะว่าของฉันมาตอน62แล้วฉันโดนอยู่ตรงกระบวนการที่แบบเราขอเล่าเรื่องนี้ก่อนนะว่าคือตอนนั้นไปเขียนบทแล้วก็คือเราเขียนนิยายอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไปวัดคณิกาผลก็วัดแม่แฟงเพราะทุกคนเขามูกันหมดแล้วแบบที่ได้แล้วฉันก็ไปมูบ้างเพราะเพื่อนมงนี้เขามูกันแล้วไปพูดว่าแม่แฟงคะขอให้งานเล่มนี้มันไปอยู่กับคนที่เหมาะที่ควรขอให้มันแบบว่าถูกต้องไลฟ์ไทม์ไลฟ์เพอร์ซันบอกแม่เข้าไปจากนั้นติดหมดเลยจ้าไม่ได้จ้าก็คือไม่ได้จ้าตอนนั้นเหมือนกลับไปอีกค่ายละครหนึ่งก็ไม่ได้จ้าอยู่2 ปีแล้วมาได้ป้าแจ๋วแล้วตอนที่คุยกับป้าแจ๋วมันเหมือนมีเซนส์ก็บอกป้านิยายเล่มนี้ต้องเป็นของป้าแน่ๆเลยเพราะทางการมูพบแล้วว่าแม่แฟนคงเลือกป้าแจ๋วแหละเพราะมันติด2 ปีแล้วพอแบบป้าแจ๋วมาไม่น่าเชื่อนะว่าช่อง3อนุมัติเรื่องนี้ภายใน3 วันแต่อาจจะเป็นเพราะเอกสารเราพร้อมด้วยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยพอจะได้มันได้เร็วมากค่ะโอ้แต่ฟังเราก็ช็อกนะแบบโดนดองงานไม่เปิดอ่านด้วยซ้ำไม่เปิดแต่เราเข้าใจนะพูดถึงว่าเราเข้าใจว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่สถานการณ์โควิดมาแล้วมันร้ายแรงคำว่าร้ายแรงไม่ใช่ว่าสถานการณ์มันร้ายแรงแต่มันร้ายแรงในแง่ที่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะไปจบตรงไหนใช่ไหมทุกคนก็คิดเหมือนกันหมดวัคซีนก็ยังไม่ผลิตหรือผลิตมาแล้วจะยังไงมันเป็นความเข้าใจแต่ในมุมนึงเราเข้าใจคนอื่นได้แต่ก็ต้องเข้าใจความรู้สึกของตัวเองก่อนว่าฉันโอเคหรือฉันไม่โอเคแล้วฉันจะมีแผนสำรองโอเคมันไม่แฮปปี้หรอกในการกรณีที่มันเกิดเหตุเนี่ยแต่เราจะแก้ปัญหายังไงแล้วค่อยมาอีกทีหนึ่งจริงๆในวงการนักแปลชื่อของคุณจ๋าเนี่ยก็อยู่ในระดับอาจารย์นั่นแหละเพราะว่าแบบแปลมาเป็นเกิน100 เล่มถ้าแบบไปเปิดใน C1 หรือในอินแล้วพิมพ์ชื่อแบบวิทยาจันทร์พันธ์ลงไปเนี่ยมันขึ้นมาเป็น100อยู่แล้วเพราะว่าแปลต่อเนื่องมาหลายปีแล้วปีหนึ่งออกงานมาเยอะมากแต่ว่าถึงแม้คุณ
จะมีผลงานเลเวลนั้นแล้วอะแต่ในสนามงานเขียนอะคุณถือว่าฝันระเหยเป็นชื่อใหม่เป็นหน้าใหม่โนมเนมใช่ไหมมันไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรในการทำให้การขายนิยายของคุณง่ายขึ้นเลยเราชอบตรงที่แต่งกี้เราคุยกันว่าทุกปีจะไปหาอะไรเรียนใหม่มันคือการเซตซีโร่มันคือการทำลายอีโก้ของเราลงแต่ว่าความเคารพในตัวเองหรืออีโก้มันไม่ได้หายไปง่ายๆนะแต่มันคือการรู้ว่าเฮ้ยแกถ้าเราเข้าไปทำอะไรใหม่ๆงานใหม่ๆทั้งหมดที่มีอ่ะคือศูนย์คือเตะทิ้งไปไกลๆตัวได้เลยแล้วงมใหม่ตั้งแต่แรกไม่มีใครเห็นอะไรของใครแล้วถึงแม้ว่าโปรไฟล์สำคัญเพราะเขาจะรู้ว่าคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบมีวินัยยังไงอยากร่วมงานกับคุณไหมเวลาคุยกันแล้วคนนี้คุยรู้ความโอ้ใช่มันคือการคุยกันแต่ในการลงทุนไม่ใช่การลงทุนคือคุณต้องมีงานของคุณอยู่ก่อนแล้วมันถึงจะดิวได้ง่ายขึ้นคุณจ๋าก็มีผลงานเขียนเรื่องใหม่ออกมาด้วยไม่ได้เขียนแค่คุณพี่เจ้าขาเรื่องเดียวไม่เขียนอีกแล้วอะไรเงี้ยไม่เขียนจ้ะจะไม่เขียนจ้ะแต่อย่างที่พูดมันติดอะไรวะแล้วไปเรียนของ BEC เขาเป็นหลักสูตรเกาหลีมาเขียนหลังจากนั้นแต่ตอนนั้นไม่เขียนเลยคือรู้สึกว่าจะทำแค่เรื่องเดียวจริงๆโอ้ยสูตรมันดีมากมันเป็นสูตรไม่ใช่สูตรนิยายนะต้องบอกก่อนว่าสูตรละครกับนิยายมันคนละอันสูตรมันดีมากแล้วเรารู้เลยว่า เราได้อันนี้มาเราทำได้ตลอดชั่วชีวิตละเพราะมันคือทริคอะไรบางอย่างที่แบบโอเคฉันเก็ตพอเก็ตปุ๊บเนี่ยขอให้คุณเข้าใจไวๆอ่ะมันก็จะไปต่อได้ใช่ไหมคะอุ้ยมันน่าสนุกก็เลยมาเขียนเรื่องเกิดเป็นนางร้ายอย่าอยู่ให้สามีอยากหย่าเล่มที่2เป็นเกี่ยวกับศาสนาคริสต์แล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คือระหว่างทางแล้วพอขายป้าแจ๋วได้แล้วมันเป็นเราอะติดตามผลงานป้าแจ๋วมาตลอดเรื่องที่ป้าแจ๋วทำอะเราชอบอย่างเช่นอุตสาไซโศกดวงใจอัคนีคุณหมอพุทธิพัฒน์อะคือมี5-6เรื่องก็ชอบงานป้าแจ๋วชอบแบบมันใช่สไตล์เราแล้วงานเราอะมันมีความกลิ่นอายป้าแจ๋วนิดนึงพอมันมาจับคู่ตรงกันปุ๊บอะเราก็เลยรู้สึกเลยว่ามันน่าจะไปได้มองดูแล้วปลายทางเหมือนจะไปได้เรียนมาด้วยแล้วก็มันมีละครที่จะออนด้วยเพราะฉะนั้นระหว่างเนี้ยก็เลยเขียนขึ้นมาพอละครออนปุ๊บก็เลยมีผลงาน5เล่มรวดเร็วมากพระคุณเจ้าสามารถสั่งได้เลยถ้าเรารู้ว่าปลายทางจะมีอะไรที่ดีๆรอเราอยู่เราก็ทำได้แล้วทำไมตอนนั้นที่สำนักพิมพ์ติดต่อมาถึงตัดสินใจยังพิมพ์เล่มกับเขาอยู่ในเมื่อคุณก็มีรายได้จากการขายออนไลน์แล้วนี่นะตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าละครอ่ะธุรกิจละครมันจะยังไงละครยังไม่ออนเลยก็มีผู้จัดติดต่อมาเรื่อยๆเลยเหมือนกับออกปุ๊บก็จะมีผู้จัดไอ้นี่มาเลยอะค่ะแต่ว่ามันเป็นเล่มมันเห็นง่ายกว่าเข้าใจไหมมันเลยว่าถึงพูดเลยว่าออนไลน์มันก็ดีแต่ถ้าคุณต้องการที่จะเอาไปโชว์ในระดับที่เป็นละครอ่ะเป็นการลงทุนที่หลาย10 ล้านอ่ะการได้เป็นรูปเล่มใช่ทำละครได้การเป็นรูปเล่มยังสำคัญแล้วอย่างที่พูดนะคะว่าเอ้ยไม่สิคุณสามารถปล่อยงานเองได้ตีพิมพ์เองได้อะไรเงี้ยถ้าคุณเป็นใครคุณยังไม่มีใครรู้จักเราเพราะว่านักเขียนเยอะมากใช่ไหมเราจะทำสำนักพิมพ์เองก็ได้พรีออเดอร์ได้หมดเลยแต่อย่างเงี้ยค่ะในกรณีแบบนี้นะทุกครั้งที่เป็นหนึ่งบอกว่ามีงานเนี้ยออกมาของฝันระเหยบางทีผู้จัดดูเรื่องย่อ5 บรรทัดชอบเขาก็จะมาถามก่อนว่าเรื่องเป็นยังไงเขาก็คือเข้ามาอ่านในออนไลน์นั่นแหละเพราะว่าเราจะลงไว้ประมาณ 30% อยู่แล้วใช่ไหมคะไม่อ่านจบเลยเขาจะไม่อ่านจบเล่มหรอกนะคะจะอ่านแค่ประมาณ1/3ถึงครึ่งเล่มเราก็จะติดต่อมาเลยต่อให้คุณขายออนไลน์เองอะถ้าเราพูดถึงเรื่องเงินมันได้เยอะกว่าแต่ในการพัฒนาไปเป็นละครมันโอกาสต่ำกว่าเพราะฉะนั้นการตีพิมพ์จึงดีกว่าคือเคยได้ยินคุณจ๋าบอกว่านิยายของคุณจ๋าสามารถทำละครง่ายเนี่ยมันแปลว่าอะไรหรอมี situation เยอะไหมสำคัญที่สุดคือ EP ใช่ไหมคะเหมือนกับว่าถ้าเป็นNetflix ในปัจจุบันนี้อาจจะเป็น4 EP 8 EP 16 EP แต่ถ้าเป็นของช่อง3มันคือ24 EP มันจะไม่สามารถทำน้อยๆได้พอหมายถึงว่าเหตุการณ์มันน้อยสุดท้ายคนเขียนบทต้องเอามาใส่เยอะๆ
แล้วมันก็จะกลายว่านักอ่านแฟนที่มาจากละครมาจากนิยายเห็นละครก็โกรธไม่ชอบว่าทำไมมาดัดแบบนี้วะมันไม่ใช่เลยนะในเพียงแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เรียนการเขียนบทมาเราจะรู้ว่ามันทำไม่ได้ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันไม่พอสำหรับที่จะรัน24 ตอนใช่อย่างเนี้ยค่ะคือเราก็เลยถึงพูดว่าพอเปิดอ่านมาปุ๊บเรื่องนี้สนุกมากเลยนิยายสนุกมากเลยแต่มันไม่ใช่ละครมันเป็นซีรีส์มันเป็นหนังเพราะฉะนั้นถ้าไปเรียนมาแล้วอ่ะก็จะคุยกันได้ว่าอันเนี้ยสำหรับเล่มเนี้ยของเธอเขียนอ่ะเพื่อเป็นละครได้เหรอมันเหมือนจะไม่ถึงหรือว่ามันเป็นแค่หนังใช่ไหมคะอย่างเช่นที่บอกไปว่าของพี่กิตอ่ะที่หยดอ่ะถ้าจะมาทำเป็นละครมันอาจจะไม่ได้แบบประสบความสำเร็จขนาดนี้แต่พอเป็นหนังปุ๊บอ่ะมันเป็นเรื่องที่แบบจบภายใน2 ชั่วโมงแล้วมันสนุกจริงๆมันน่ากลัวจริงๆอ่ะมันก็ประสบความสำเร็จในเวนั้นแม้ว่าที่หยดที่เป็นหนังสือมันก็เล่มใหญ่อยู่นะเห็นไหมคะว่าจะไปเวไหนมันสำคัญมากก็คือจำนวน situation มีเพียงพอสำหรับการผลิตละครใช่อ๋อนี่เองก็คือเหตุผลว่าทำไมเวลารีเมคจากนิยายแล้วคนจะโกรธเพราะว่ามันมีไม่พอก็เลยต้องดัดคือต้องเข้าใจคนเขียนบทด้วยอันเนี้ยเราเป็นคนที่แบบ3 อันเลยเขียนนิยายเป็นแฟนละครแล้วก็เป็นคนที่ไปเขียนบทมาก็จะแบบเก็ตเข้าใจนี่คือการคนที่ทำงานได้อ่านคอมเมนต์ในพันทิปมาเมื่อคืนเขาบอกว่าละครเรื่องนี้ทำให้สามารถกลับมาคุยกับที่บ้านได้แล้วก็ทำให้สามารถคุยเรื่องละครไทยกับเพื่อนที่ทำงานได้แล้วทุกคนก็แบบสนุกมากสามารถแบบหัวเราะไปด้วยกันได้บอกว่าไม่ได้พูดคุยเรื่องละครไทยกับคนรอบๆตัวมานานมากแล้วแต่อันเนี้ยขอแทรกนิดนึงนะว่าวางแผนไปตั้งแต่แรกไม่ใช่ว่าไม่คิดเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนดูละครถ้าคุณจะทำให้เรตติ้งดีละครเรื่องนั้นต้องไม่ประดักประเดิดหมายความว่าตอนนี้มีเพื่อนที่มีลูกสาวอายุ3 ขวบเรื่องนี้สนุกมากเลยอะแต่เป็นเมียน้อยมีหลงตบกันทั้งเรื่องเลยแต่มันสนุกมากเลยนะเต็มที่เลยแต่ลูกเรา3 ขวบอะแต่เราอยากดูอะเธอแต่ลูกเรา3 ขวบอะมันก็จะมีความรู้สึกว่าเราให้ดูไม่ได้เปิดดูไม่ได้ตอนที่เลี้ยงลูกอย่างนี้ใช่ไหมหรือซีรีส์วายที่แบบมันฮิตมากแต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆเราจะไม่นั่งดูซีรีส์วายร่วมกับทุกคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นถ้าในความคิดตั้งแต่แรกที่ทำเลยก็คือมันควรจะเป็นซีรีส์เป็นละครที่คน3 เจนดูได้เพราะมันจะเป็นทำให้มันคนดูอ่ะคือยายแม่แล้วก็ลูกแล้วสามีมานั่งดูแบบไม่ได้มาดูหรอกมานั่งเล่นมือถืออ่ะแต่มันต้องอยู่ในพื้นที่เดียวกันแล้วเปิดอีเรื่องเนี้ยเงยหน้าขึ้นมาถ้ามันคุยอะไรกันอ่ะขำนะก็ขำตามนั่นคือเหมือนกับอย่างที่พูดว่ามันต้องคิดมาตั้งแต่ต้นทางตั้งแต่ต้นทางเลยว่าอะไรที่มันจะทำให้คนดูสามารถดูพร้อมๆกันได้อันหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ คุณเป็นคนที่มีผลงานออกมาให้คนเห็นตลอดเวลา อย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้าที่จะมาเป็นฝันระเหยก็เป็นวิทยานักแปลภาษาเกาหลีมาก่อนแล้วงานของคุณก็ออกมาแบบเป็น100 เล่มอะทุกปีมีงานแบบ4-5 เล่มทุกปี แล้วตอนนี้พอมาเขียนหนังสือก็มีนิยายออกใหม่ตลอด คุณแบ่งเวลาสำหรับการทำงานแปลกับงานเขียนยังไงให้สามารถผลิตงานออกมาได้สม่ำเสมอขนาดนี้คือเป็นคนขี้เกียจมากแต่แม่ฝึกมาให้เป็นคนมีวินัยถ้าไม่ทำก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนถูกปีศาจไล่ตามก็คือปีศาจก็คือแม่แต่ก็คือแบบอินเนอร์ทุกคนแหละเป็นคนขี้เกียจถึงพูดนะว่าบางครั้งพ่อแม่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งเป็นยังไงในพื้นฐานของทุกคนเราแบบไม่ได้คนขยันหรอกก็ถ้าการทำงานมันจะต้องรู้เดดไลน์ถ้าเป็นของงานแปลก็จะบอกเลยว่าเล่มเนี้ยจะออกงานหนังสือนี้นะบก.อยากได้ก่อนวันนี้ได้ไหมถ้าเราเห็นเดดไลน์ของเขาไม่ได้ก็ไม่ทำแต่ถ้าเห็นปุ๊บได้ก็ทำหรือเป็นหนังสือที่จะไม่ออกปีนี้แต่ออกอีกปีหน้าอันนี้พี่จ๋าทำได้ก็รับคือสิ่งสำคัญเราต้องดูว่าการทำงานไม่กระทบเขาไม่กระทบเราหมายถึงถ้าเราเป็นไปได้
เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำให้ใครเดือดร้อน เราต้องรู้ก่อนว่า ถ้ารับงานแปลแล้วก็คือแปลงานที่จบก่อนที่จะไปเขียนนิยายหรือไปทำอะไรที่มันไม่ใช่ความรับผิดชอบ2 คน ก็คือเวลาทำงานแปลก็แปลอย่างเดียวไม่เขียน แล้วเวลาเขียนก็คือเขียนอย่างเดียวไม่แปล ใช่สมมุติว่ารับงานแปลมา3 เล่มก็คือ เนี่ยพี่เปิดรับงานแปล พี่ร้อนเงินมากเลยจ้ะ โอเค กก็จะพี่เอาเลย เล่มนี้มันก็จะรันมาเราก็จะดูว่า โอเคเราขอเก็บเงินก่อน เพราะว่างานแปลเป็นงานรับจ้างที่เราได้เงินเลย โอเคเราก็ทำอาจจะแบบว่า6 เดือนแรกเราได้เงินมาแล้วเราแปลไปละ3 เล่มนะ4 เล่มนะมันน่าจะประมาณ4 เล่มปึ๊บโอเคเรามีเงินพร้อมละช่วงปลายปีเราอาจจะผลิตงานอีกเล่มหนึ่งเขียนนิยายอีกเล่มหนึ่งพอแปลงานเสร็จตามโควต้าก็จะมาเขียนพอเขียนเสร็จเนี่ยก็จะกลับไปแปลต่ออย่างสมมติว่าปีเนี้ยเราก็ขอหยุดงานแปลเลยเพราะหยุดตั้งแต่ปลายปีก่อนคือแบบไม่รู้ทำไมคิดว่าละครต้องประมาณนึงต้องดังประมาณนึงแล้วก็โอเคอยากทำอะไรเขียนอะไรมันอาชีพนักเขียนมันก็คล้ายๆกับชาวนามันคือการหว่านลูกพืชหว่านเมล็ดไงมันต้องใช้เวลาเหมือนกับคุณต้องอ่านหนังสือก่อนเพราะงานเราเป็นงานเอกสารเป็นงานแบบที่ใช้รายละเอียดเยอะระหว่างที่แปลงานกลางคืนบางทีก็อ่านหนังสือประวัติศาสตร์รอไว้พอมันตกตะกอนปุ๊บโอเคยังไงต่อได้ที่ยังพืชอันนี้ยังไม่งอกนะคุณก็รับงานแต่ต่อก็ได้หรือว่าอุ๊ยอันนี้ได้แล้วได้ละฉันได้ครบหมดแล้วก็อุ๊ยหยุดก่อนค่ะไม่ขอแปลละก็เขียนขึ้นมาอย่างมีวินัยช่วยเล่าชีวิตประจำวันตอนที่อยู่ในโหมดนักเขียนให้ฟังหน่อยว่าตั้งแต่ตื่นนอนไปจนถึงเข้านอนเนี่ยทำอะไรมั้งเหมือนกันทั้งนักเขียนนักแปลเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบมาตรฐานไม่ตั้งนาฬิกาปลุกแต่ว่ามันจะปลุกเองประมาณ6 โมงก็ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตแล้วก็จะมีภารกิจตอนเช้าอาบน้ำนู่นนี่นั่นดูแลแมวแล้วก็ประมาณ7 โมงก็เริ่มเปิดคอม7-8 โมงก็เริ่มทำงานเลยแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเป็นงานเขียนก็จะประมาณ7 หน้าทุกวันถ้าไม่เสร็จก็จะมาทำตอนกลางคืนแต่โดยมากจะให้เสร็จมากกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่ามาตรฐานคือ7 หน้าให้รู้ว่านี่คือการทำงานถ้าแปลงานก็คือถ้าเล่มที่มันยากก็คือ15 หน้าจากไม่A4จากหนังสือแต่ถ้าสมมติว่ามันง่ายก็20 กว่า30 กว่า40 กว่าแล้วแต่ว่าเล่มมายังไงแต่นี่คือมาตรฐานว่ามันต้องมีเราต้องเห็นว่างานมันรันไปแล้วทำงานถึง5 โมงเลิกงานก็คือจบเลยไปหาอะไรกินซื้อของเข้าบ้านเหมือนชีวิตสาวโรงงานชีวิตของหนุ่มสาวออฟฟิศทั่วไปมาตรฐานแล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปดูซีรีส์ออกกำลังกายยกเวทแล้วก็เต้นอาราบิกก็เต้นเนี่ยคือเหมือนกับว่าหน้าคอมแล้วก็เต้นได้เลยเพราะเราไม่ค่อยเสียเวลาในการออกไปข้างนอกไงก็ว่าไม่ต้องแต่งตัวมันทำงานมันก็อยู่ในบ้านหรืออะไรมันก็จะสะดวกแล้วคุณบอกว่ามันก็จะมีบางวันที่ทำงาน7 หน้านะมันไม่เสร็จก็จะมาต่อหลัง5 โมงก็คือกินข้าวเสร็จแล้วมานั่งทำคือเหมือนกับว่า5 โมงเลิกงานก็คือต้องเลิกแล้วไม่ให้ดูซีรีส์ก็มานั่งทำจนกว่าจะเสร็จเอาเวลาดูซีรีส์มานั่งทำงานถ้ามันไม่เสร็จเราก็เข้านอนตอน5 ทุ่มเข้านอน5 ทุ่มเพราะอะไรเดี๋ยวหน้าแก่ทุกวันนี้ก็หน้าแก่อยู่แล้วคือการนอนเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดแล้วคือต่อให้ไม่เขียนนิยายก็ช่างมันแต่คุณต้องนอนแล้วตอนกลางวันก็นอนกลางวันแทบจะทุกวันปกตินอนกลางวันนี้เป็นแค่แบบสั้นๆ15 นาทีหรือแบบไม่1 ชั่วโมงนึงถอดคอนแทคเลนส์ปิดมือถือไป1 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำแต่ถ้าเกิดวันไหนทำได้2 ชั่วโมงก็คือดีใจอันนี้คือมิชชั่นทุกวันก็คือใช้ชีวิตแบบนี้ทุกวันยกเว้นวันที่มีกิจกรรมภารกิจอื่นที่นอกเหนือไปจากนี้ก็จะต่างไปแต่ปกติทำแบบนี้ทุกวันเวลามีคนชวนไปสัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ยที่ออกจากบ้าน
มันเหมือนกับว่าเราต้องทำลายภารกิจเราอะแล้วคือเป็นคนโรคจิตอยู่แล้วถ้าเป็นเพื่อนกันก็จะรู้ว่าเฮ้ยฉันวันนี้อะถ้าฉันไปอะนี่คือความเสียสละยิ่งใหญ่ของชีวิตแล้วนะคือมันจะมีใช่ไหมคะแม่ซื้อ2 คนไม่อยากไปไม่อยากไปไม่อยากไปไม่อยากทำไม่อยากทำไม่อยากทำเอาไงดีอะเอาไงดีปฏิเสธละกันแต่ถ้าเป็นสมัยสาวๆอะเราจะรู้สึกแบบว่าการปฏิเสธมันเป็นเรื่องยากอะแต่พอมาตอนเนี้ยพี่ขอโทษนะคะแบบขอไม่ไปละกันคือตอนเด็กๆอะการเข้ากรุงเทพเป็นเรื่องที่สบายมากแต่พอตอนเนี้ยมันอายุเยอะขึ้นการเดินทาง1 วันเท่ากับอีก1 วันก็เสียไปเพราะว่าร่างกายมันพักฟื้นร่างกายสำนักพิมพ์ก็คงคิดแล้วว่าชีวิตนี้คงไม่เอาอะไรแล้วนี่คือจะไม่โปรโมทหนังสือไม่ทำอะไรก่อนหน้านี้ก็ไม่ทำก่อนที่คือทุกคนก็จะแบบไม่ทำอะไรหรอกไม่ไปแจกลายเซ็นไปหนังสือนี่เธอไม่ต้องไปแจกลายเซ็นเหรอจ๊ะไปก็บอกเลยว่าไม่อยากไปก็รู้สึกว่าถ้าเกิดนักอ่านจะซื้อเขาก็คงอยากจะซื้อของเขาเองอ่ะเขาอ่านแล้วเขาชอบก็คือคงจะชอบแต่ว่าล่าสุดที่ไปตอนสาวอ่ะเพราะว่าอยากจะเอาของไปให้พี่หญิงBB Bookstore นะถ้าเกิดจำชื่อผิดขอโทษนะแบบเหมือนเขาแนะนำงานเราให้ทางพี่หน่องบอสคาร์ดว่าน้องอ่ะสนุกนะอะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยรู้จักกันเลยแล้วเหมือนกับว่าเขาอ่านแล้วเขาคงชอบแล้วก็ไปให้พี่หน่องเฮ้ยคุณเข้าใจใช่ไหมที่เราพูดไปเมื่อกี้ว่าการที่จะทำให้โปรดักชันเฮาส์ค่ายละครเห็นนะมันยากมากมันคือจะไปได้ไม่ได้มันอยู่ตรงเนี้ยแล้วการมีรีเฟอร์มันง่ายกว่าที่เราไปพูดเหมือนกับเขาเรียกว่าเทียมีคนแนะนำมีคนแนะนำเหมือนกับว่าพี่คะงานหนูป้าแจ๋วงานหนูดีงานหนูดังแน่ป้าแจ๋วไม่ซื้อเลยป้าแจ๋วไม่ซื้อเลยใช่ป่ะมันประมาณนั้นแต่พออันนี้มีตัวกลางที่แบบเฮ้ยพี่หน่องงานเนี้ยของฝันระเหยดีใช่มีคนกลางแล้วเขารีเฟอร์ให้คุณเคยดูในอาร์มที่เป็นช่อง YouTube แล้วเขาบอกว่าถ้าทำงานที่อเมริกาเหมือนกันถ้าคุณมีคนรีเฟอร์ให้คุณไม่ต้องไปสัมภาษณ์ในช่วงต้นบางอย่างมันพาสขึ้นไปเลยเหมือนกันค่ะก็เลยแบบครั้งนั้นเป็นครั้งที่เราอยากจะไปขอบคุณพี่หญิงก็เลยไปเซ็นหนังสือให้แบบไปเป็นในงานนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเล่มสุดท้ายที่จะตีพิมพ์แล้วแต่ว่าก็หมายถึงว่าก็ยังมีงานออนไลน์อยู่แต่ว่าถ้าพิมพ์เล่มอาจจะไม่มีแล้วไม่มีแล้วเพราะว่าเหมือนกับมันไม่สมควรที่จะทำเพราะว่างานเราไม่เหมือนนิยายเล่มอื่นตรงที่เรามีจุดมุ่งหมายคือเขียนขึ้นมาเพราะอยากทำให้เป็นละครแล้วอย่างที่พูดขั้นตอนที่เราคุยกันมาตลอดคือควรจะเป็นรูปเล่มเพื่อไปเสนอให้เห็นอะไรเงี้ยแต่เหมือนกับธุรกิจละครมันก็ดูมีปัญหาอะไรเงี้ยนะคะก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเราไม่ทำรูปเล่มดีไหมเรามาทำแค่ออนไลน์จะได้ออกงานเยอะขึ้นด้วยหรืออันเนี้ยสำนักพิมพ์อาจจะไม่เห็นด้วยหรือมีประเด็นที่มันอ่อนไหวหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าทำออนไลน์มันทำได้หมดเลยนะแล้วมันก็จะได้ดูเป็นระเบียบด้วยว่าเราไม่ตีพิมพ์รูปเล่มแล้วก็คือไม่ตีพิมพ์ตั้งแต่ตรงนี้เลยไม่ใช่ว่าเล่มนี้ทำไมตีพิมพ์เล่มนี้ไม่ตีพิมพ์แล้วมันเลยกลายเป็นว่ามาตรฐานรู้สึกไหมคะว่าเฮ้ยมีงาน10 เล่มสำนักพิมพ์ตีพิมพ์ให้5 เล่มแต่อีก5 เล่มไม่ตีพิมพ์สมมตินะคะ5 เล่มนี้มันต้องไม่ดีแน่เลยทั้งที่มันไม่ใช่นะมันคือเหมือนกับว่ามันไม่ตรงกับคอนเซ็ปต์ของสำนักพิมพ์หรือเปล่าสำนักพิมพ์ก็เลยมองถึงประเด็นนี้เป็นหลักว่าน่าจะไม่ตีพิมพ์แล้วเพื่อทำให้ผลงานหลังจากนี้ของตัวเองก็ได้รับการดูแลแบบเดียวกันทั้งหมดใช่แล้วก็จะได้เพราะว่ามันชวนเข้าใจคิดอย่างนั้นจริงๆว่าโอ้ยเรื่องที่สำนักพิมพ์ไม่เลือกเพราะแสดงว่ามันต้องไม่สนุกแน่เลยแล้วคือยิ่งคุณเป็นมือใหม่ที่ยังงงอยู่เวลาใครพูดอะไรคุณจะเชื่อเขาเรียกว่าแกนไลติ้งเคยได้ยินไหมคะในวงเขียนบทจะเจอกันเยอะคุณมีของเท่าเดิมแต่คุณก็เป็นคนเก่งคนนึงแต่พอมีคน5 คนพูดว่าคุณไม่เก่งงานไม่เห็นดีเลยงานไม่เห็นดีคุณจะเชื่อแต่พอสมมตินะสตีเวนสติลเบิร์กมาเห็นงานคุณจางอี้โหมมาเห็นงานคุณแม่งงานมึงดีฝันระเหยงานคุณดีมาก
ทุกคนจะเชื่อหมดเลยว่างานคุณดีเพราะฉะนั้นบางครั้งคนที่ตัดสินเราอ่ะมันดันไม่ใช่ตัวเราทั้งที่เราชอบงานของเรามากเลยนะแล้วเราก็ทุ่มเทกับมันมากเลยเรามีความสุขแล้วเรารู้สึกว่างานเราดีอ่ะแต่มันกลายเป็นว่าทำไมเราถึงมอบการคัดเลือกนั้นให้คนอื่นแต่นี่คือกระบวนการทำงานถ้าอยากจะแบบไปต่ออย่างที่พูดนะคะว่าไปต่ออย่างเช่นทำเป็นละครมันต้องเป็นกระบวนการนี่แหละคือถูกค้นพบถูกคัดเลือกถูกเลือกแล้วก็ไปแต่ในตอนนี้อย่างที่พูดว่าไม่ต้องถูกคัดเลือกแล้วพอแล้วไม่ต้องแล้วทำเองของเราให้มันเป็นเหมือนกับว่าสามารถต่อเนื่องได้เรื่อยๆก็จะดีกว่าแล้วอะขอแค่คุณลงมือทำเหอะตื่นขึ้นมาเหอะเลิกนอนกลางวันแล้วก็ทำงานให้เยอะขึ้นก็มีวันนี้เราคุยกันมายาวมากเลยวันนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้หลายอย่างจากคุณจ๋าเนี่ยอันนึงที่เราประทับใจตั้งแต่ต้นเลยก็คือเรื่องการเซตซีโร่ให้ตัวเองทุกปีเป็นวิธีการลดอีโก้ของคุณจ๋านะคะคือไปเรียนอะไรสักอย่างที่ไม่รู้อย่างน้อยปีละ1 ครั้งก็คือจะทำให้ตัวเองเขาเรียกอะไรมีแก้วว่างเปล่าใบใหม่เพื่อไปเป็นเด็กน้อยผู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วเริ่มใหม่โอ้อันนี้น่ารักมากดีมากแล้วก็อันนึงที่ได้จากคุณจ๋าแน่นอนคือเรื่องเป็นคนจริงจังทำอะไรทำจริงแล้วทำงานเร็วมากคือสามารถเสกทุกอย่างให้เสร็จออกมาได้ภายใน2 เดือน3 เดือนแล้วมันก็ออกมาแบบปักแล้วก็ไปต่อแต่ถึงจะเป็นคนจริงจังแบบนั้นก็เป็นคนที่มีความยืดหยุ่นคือไปแบบนี้ละมันไปไม่ได้มันชนไม่ได้อะก็ลองเลยพลิกเลยหาวิธีอื่นแล้วก็ไปแล้วก็พลิกไปเรื่อยๆจนมันผ่านไปได้ในที่สุดโอ้โหอันนี้น่าทึ่งมากเลยนะคะและนั่นคือสิ่งที่นัดได้เรียนรู้จากการพูดคุยกับคุณจ๋าในวันนี้นะคะแล้วคุณล่ะคะ1 อย่างที่คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทสนทนาของเราในวันนี้มีอะไรบ้างพิมพ์ลงมาตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวนัดจะรออ่านอยู่คิดว่าคุณจ๋าก็คงจะมาแอบอ่านดูด้วยเช่นกันค่ะก็วันนี้ขอบคุณคุณจ๋ามากๆที่สละเวลามาอยู่กับเราแล้วก็แบบให้สัมภาษณ์แบบเจาะลึกอ่ะให้คุณจ๋าฝากผลงานค่ะว่าจะสามารถไปติดตามผลงานของคุณจ๋าได้ที่ไหนนะคะถ้าเกิดสมมติว่ามีงานใหม่ที่จะลงก็น่าจะลงที่ Lead Alike ค่ะขอบคุณคุณจ๋ามากๆค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ